จ้าก็สวัสดีจ้าเมื่อนี้มากในช่องอีสานบ้านของเฮามื่อนี้จะพามาเบิ่งอย่างพี่น้องสิพามาใส่ตุ่มอีกหลังจากหางไปดูนะจ้าว่าได้ใส่มื่อนี้สิกลับมาเราสิพาไปใส่ตุ่มกุ้งตามนะจ้าว่าสิใส่แน่สิมีหมองใส่บ่น้ำลงหลายทำมาทำงานเราก็ยืนท่าเราอยู่นี่นะจ้ะโอ้ปลาบ่ทีนี้คอยก็บอกไปแล้วพี่น้องว่านานยังนานพักอันจะดวกว่างน้ำแกงขึ้นปุ่นนะเอื้อมให้หน้าหนึ่งมาจ้ะลายครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนทางมาทางนี้นะจ๊ะแต่ทางนี้เขาใส่ไฮพูนวันนี้ก็จะลงมาอันนี้
นี้เราก็สิบใส่กันย่างจะอันนี้ใส่กันละ5-6 อันใหญ่มงสิคางกันนี่น่าจะนี่จะเป็นนี่
แล้วอีพีแรกเอามาติดตามผลงานมื้อเช้าเป็นอีพีที่2แล้วจ้ะนะมื้อนี้ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านของเฮาเด้อจ้ะเด้อเป็นกับแรงใจให้น้องใหม่ในการทำ YouTube นะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะเด้อให้ขอแนะนำอย่างดีกับคอมเมนต์บอกเห็นมาด้วยจ้าสำหรับอีพี่นี่การใส่กุ้งโดยอีหลงขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะติดตามอีพี่ที่2นะจ้าเนาะนี่เองจ้า